ฮะอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ shake your body shake your body อ่าฮะอ่าฮะ กินดีอยู่ดีเกินไปหน่อย ตั้งแต่เจ้านายเข้าไปเป็นตัวแทนเมืองไทยประกันชีวิตสมัครก่อนรวยก่อนโทร1766กด2เมืองไทยประกันชีวิต